Il y a une scène qui est assez impressionnante dans le film, c'est le plan séquence qui se passe dans le restaurant où on suit Tony Jaa à travers tous les étages. Est-ce que c'était un petit peu une sorte d'hommage au jeu de la mort avec Bruce Lee? ที่จริงได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆเรื่องบรูซลีแจ็คกี้ชานแจ็คกี้ชานนั่นแหละแต่ที่ตึก4 ชั้นเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็อยากสร้างประวัติศาสตร์คือเคยเห็นแบบหนังลองช็อตที่ถ่ายทำกันมาแล้วแต่ว่าไม่มีแบบนี้ไม่เป็นศิลปะการต่อสู้แบบนี้มีแต่การใช้ปืนอะไรพวกนี้เราก็เลยเห็นว่าอยากทำลองเทคแล้วก็เป็นฉากที่ไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยต่อสู้กันตั้งแต่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4โดยที่ไม่มีเทคนิคใดๆเข้ามาช่วยนั่นคือจุดประสงค์ของเราข้อแรกคืออยากทำให้เห็นว่าสร้างประวัติศาสตร์หนังไทยคือให้มันมีฉากนี้อยู่ในซีนต้มยำกุ้งมีในภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้ง Il parlait de Bruce Lee et de Jackie Chan juste à l'instant, j'ai entendu. Moi, je voudrais poser une question à propos du cinéma de Hong Kong, qui dans les années 80-90 c'était la gloire au niveau des films d'action de combat. Est-ce qu'il pense que la Thaïlande est en train de reprendre le flambeau et d'être le numéro 1 là-dessus? ถูกต้องผมคือแฟนหนังเลยผมคือแฟนหนังยุคนั้นเลยฮะแฟนหนังของผมเลยตั้งแต่ยุคแจ็คกี้ชานสมัยแบบตอนที่เขาเล่นไอ้หนุ่มพันมืออะไรพวกนี้ฮะซึ่งผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนั้นนะฮะแล้วก็ที่ผมได้สืบทอดแล้วก็ได้ถ่ายทอดออกมาบนแผ่นฟิล์มเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนไทยผมก็อยากนำเสนอมวยไทยออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ให้คนทั่วโลกได้รู้จักเช่นเดียวกันนั่นคือเป็นสิ่งที่ผมว่ามุมมองก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเขาแต่ว่าเรามีวิธีการที่จะมีเป้าหมายของเราเช่นเดียวกัน Est-ce qu'il pourrait nous parler de sa collaboration avec Panaretic Rai sur Tom Yong-gun, dans la mesure où ils ont tous les deux été chorégraphes sur le film. Donc, en fait, Tony Jaa et Panaretic Rai, je pense qu'ils voulaient faire mieux que Hong Bak, en tout cas, comme Hong Bak montrait ce qui n'avait jamais été vu sur un écran à l'époque. Qu'est-ce qu'ils ont inventé de plus avec Tom Yong-gun? Est-ce qu'il y a certaines scènes qui ont demandé une certaine recherche et où ça a été, on va dire, peut-être plus difficile de faire quelque chose d'original par rapport à Hong Bak? คือในส่วนของผมเนี่ยผมเชื่อว่าการศึกษามันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ผมก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆในส่วนของผมกับอาจารย์ของผมเนี่ยก็จะช่วยกันในเรื่องของมุมมองและความคิดนะมุมมองและความคิดที่เรามีความคิดว่าเราอยากถ่ายทอดอะไรออกไปนะโดยที่ผมมีภาพผมมีความสามารถอยู่ในตัวของผมเนี่ยผมเอาออกมาให้หมดแล้วจากนั้นผมก็มาคุยกันกับผู้กำกับมาคุยกันกับอาจารย์ผมว่าจะจัดการยังไงกับความสามารถของผมตรงนี้เราก็อยากอะไรที่เราก็อยากเปลี่ยนแปลงซึ่งองค์บากเนี่ยเป็นมวยไทยแบบโบราณอีกรูปแบบหนึ่งจากนั้นผมได้ศึกษามวยไทยเรื่อยๆศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ศึกษาศาสตร์ศิลปะการต่อสู้หลายๆอย่างนะจนได้กระบวนการที่ว่าเราได้นำหาอะไรที่ใหม่ๆฮะผมว่าอยากให้มันแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่ององค์บากในมุมมองของมวยไทยอย่างเช่นมุมมองของมวยไทยต้มในต้มยำกุ้งนี่มันจะพูดเกี่ยวกับมวยที่เกี่ยวกับช้างมีอริยบทที่มันคล้ายๆช้างอะไรพวกนี้ก็จะมีความรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงและมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นและบวกกับเทคนิคในการเทคนิคของภาพยนตร์ที่เรารวบรวมไม่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะอย่างเช่นมีนักแสดงที่มีความชำนาญทางด้านศิลปะการต่อสู้ที่แตกต่างอย่างเช่นนาธาโจนเขามีรูปร่างใหญ่เราก็จะมามองจุดนี้ว่าเฮ้ยคนตัวใหญ่กับคนตัวเล็กเราจะเอาชนะเขาได้อย่างไรซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันท้าทายมากตรงนี้มันเป็นโจทย์ให้เราว่านี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้มันแตกต่างจากองค์บากนั่นคือวิธีการที่จะคิดออกแบบและดีไซน์คิวบู
Une petite question concernant les combats. Hong Bak était vraiment très axé sur le côté Muay Thai, Muay Boran. Et ici, dans Tom Yum Goong, on trouve un aspect beaucoup plus close combat, en fait. Beaucoup plus, on voit beaucoup plus de clés, beaucoup plus de luxation. Actuellement, dans le monde des arts martiaux, c'est vrai que enfin, la planète entière s'est plus focalisée sur ce type de combat. Actuellement, on voit ça en compétition. Est-ce que c'était une manière un petit peu de coller à ce qui est actuellement, on va dire, à la mode dans le monde du combat, dans le monde sportif? ที่จริงผมได้อันเดียวก็คือผมชอบดูหนังนั่นแหละแต่ว่าหนังที่แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันหายากใช่ไหมฮะมันหายากที่อย่างเช่นหนังที่มีการหักล็อกหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นคล้ายๆแบบว่าอาคิโดซึ่งศิลปะการต่อสู้ที่มีเยอะมาก และในส่วนของตัวผมก็คือมวยไทยก็มีท่านี้อยู่ เราก็เลยเป็นผมได้แรงบันดาลใจมาจากคือผมได้ศึกษาเรื่องมวยไทย มันก็มีท่าที่ผมบอกว่ามันเป็นท่าที่เกี่ยวกับช้าง ผมก็เลยหยิบยกมาบทหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งมันมีทั้งการทุ่มทับจับหัก แล้วก็เอามาใส่ว่าให้นี่คือมวยไทยอีกรูปแบบหนึ่งนะเท่านั้นเอง On parle de chorégraphie. Est-ce qu'il envisage un jour de se faire chorégraphier entièrement par un autre chorégraphe et peut-être même pas du Muay Thai, un autre sport de combat? ก็ต้องดูว่าเราชอบไหมก็ต้องดูฮะผมว่าเฮ้ยออกแบบมานี้เรามันก็ต้องผ่านเราความรู้สึกเพราะว่าเราก็ชอบศิลปะการต่อสู้ทุกอย่างนะฮะว่าดูผมว่าศิลปะการต่อสู้เนี่ยมันแบ่งออกนะฮะระหว่างศิลปะกับภาพยนตร์ระหว่างมาร์เชียลอาร์ตกับศิลปะของภาพยนตร์เนี่ยคือทำยังไงที่จะของผมเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยผมนำศิลปะการต่อสู้มาร์เชียลอาร์ตเนี่ยมาอยู่ในภาพยนตร์และทำยังไงที่จะให้ออกมาแล้วก็ดูมีเสน่ห์แล้วก็สวยงามที่สุดนั่นคือหัวใจแล้วก็ดูแล้วแบบได้ความเพลิดเพลินด้วย Mais Hong Bak et Tom Yum Goong, c'est quand même assez violent. Et je voudrais savoir quelle est son opinion par rapport à la violence. Est-ce que c'est un bon élément dans un film ou est-ce qu'il essaye aussi de montrer la culture derrière le Muay Thai, etc. Parce que c'est quand même très violent Hong Bak et Tom Yum Goong. ถ้าบอกว่ารุนแรงก็คือรุนแรงมันก็มีเหตุและมีผลนะฮะ ถ้าผมนำมาร์เชียลอาร์ตมาถ่ายทอดในจอของภาพยนตร์น่ะไม่ว่าจะเป็นองค์บากเนี่ยองค์บากแล้วก็ต้มยำกุ้งผมว่ามันก็เป็นสิ่งมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มันหลายๆนะครับผมไม่อยากว่าจำกัดว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องมารุนแรงตรงนี้ต้องผ่อนคลายอะไรพวกนี้ผมจะเอามารวมให้หมดแล้วก็ให้มันมีความรู้สึกว่าให้มันมีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ให้มันได้แง่คิดอยู่ในถึงอะไรนะที่เขาว่าเหตุและผลมันมีเหตุแล้วก็ต้องผลไม่ใช่ว่าหักรุนแรงอย่างเดียวไม่ใช่หักแบบไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ยิงโป้งเดียวเลยอะไรพวกนี้ซึ่งมันต้องมีเหตุมีผลครับ Est-ce qu'il est capable un jour de jouer un amoureux dans un film romantique, par exemple? ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ Je voudrais parler du côté, le côté culturel de Tom Yum Goong, c'est la représentation de la culture thaï, et notamment le fait qu'il y ait l'élément supplémentaire par rapport à Hong Bak, c'est les éléphants. Donc je voudrais savoir si le public thaï va percevoir différemment le film par rapport à ça. Et d'une part, est-ce qu'en Occident, on va peut-être être moins réceptif à ce côté traditionnel? Et deuxièmement, comment s'est déroulé justement les scènes avec les éléphants? Combien de temps il a fallu les entraîner ou apprendre à jouer avec eux? ก็คือต่อ ก็คือยากไหมก็บอกว่าไม่ยากเพราะว่าผมเลี้ยงช้างมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตระกูลผมเป็นตระกูลช้างแล้วก็ข้อแรกคือทางผู้กำกับแล้วเรามานั่งคุยกันก่อนว่าอะไรที่เป็นคาแรคเตอร์ที่ใกล้ตัวผมที่สุดนั่นก็คือความเป็นตัวตนของผมนั่นคืออยากให้เห็นถึงวิถีชีวิตระหว่างคนกับช้างว่าเขาอยู่ยังไงมันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงมันเป็นยิ่งกว่าสัตว์เลี้ยงมันเป็นสมาชิกในครอบครัวผมอยากถ่ายทอดตรงนี้ให้เห็นด้วยต่อจากนั้นก็เป็นกระบวนการของศิลปะของภาพยนตร์ครับแล้วก็ศิลปะมวยไทยมันยังมีท่ามวยที่มันเกี่ยวกับช้างมันก็เลยว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฮะก็เลยผูกโยงมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ใช้เวลาทานเท่าไหร่คะ อะไรนะใช้เวลานานเล่นกับช้างฝึกช้างอยู่เท่าไหร่ผม2 วันนะฮะ 2 วันเองเหรอ 2 วันครับเพราะว่าเรารู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงเราต้องให้เหมือนกับว่าไปอยู่กับเขาแล้วให้อาหารเขามันจะได้ฝึกให้เขาได้
สัมผัสกลิ่นเราให้เขาสัมผัสกายเราอะไรพวกเนี้ยสร้างความเคยชินให้กับเขา Une petite question sur les combats, donc les scènes d'action de Tom Yum-goong sont vraiment très bonnes, mais est-ce que vous n'avez pas l'impression qu'avec Ong Bak vous avez été déjà tellement loin dans les scènes d'action que vous serez éternellement, qu'on comparera toujours tout ce que vous pourrez faire ensuite par rapport à ce premier film Ong Bak? ก็ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าองค์บากจะประสบผลสำเร็จถึงขนาดนี้นะแล้วก็เป็นโจทย์ต่อไปที่มันต้มยำกุ้งแล้วก็เตรียมอะไรครับตอนนี้ความสำเร็จเนี่ยมันแค่เมืองไทยผมคิดว่ามันนี่คือความฝันของผมเป็นจริงแล้วต่อไปผมคิดว่าเป็นกำไรชีวิตที่ผมจะต้องศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะฮะแล้วก็ผมไม่ใช่แฟนไม่ใช่มีแฟนแค่คนไทยตอนนี้มีต่างประเทศที่รอดูหนังของผมแล้วว่าผมมันเป็นพลังอย่างมากครับที่จะได้แบบว่าสร้างอะไรที่มันเกิดมาแล้วทำชีวิตให้มีคุณค่าทำชีวิตให้มันมีความสุขก็คือได้ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยถ่ายทอดให้ความสามารถของตัวเราเนี่ยให้คนดูได้รู้จักเป็นโจทย์ที่กดดันแต่ว่ามีความสุขกับการได้ทำนั่นคือศิลปะที่ผมได้เรียนได้ศึกษามันจะมีอีกถ้าออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์เนี่ยผมสามารถคิดได้อย่างอิสระถ้าคิดได้แล้วทำได้คือมันที่สุดแล้วครับ Les scènes d'action les plus réussies de Tom Yum-goong, pour moi, c'est les scènes justement où il y a le Muay Thai contre un autre art martial, c'est-à-dire Muay Thai contre Capoeira, Muay Thai contre Kung Fu. Et je voudrais savoir si ces scènes ont été plus difficiles à préparer que les scènes de la première partie du film. En fait, c'est avec les cascadeurs thaï, donc je pense qu'ils ont l'habitude de travailler ensemble. Tandis qu'avec les étrangers, ça doit peut-être être moins évident de préparer ce genre de scène. Donc comment il a réussi à coordonner les deux types d'arts martiaux, Muay Thai, Kung Fu, Muay Thai Capoeira, et puis aussi avec les géants à la fin. ยากไหมผมว่าโจทย์ตรงนี้มันเราอยากทำให้มันแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องโอบาอยู่แล้วแล้วก็เรามีทุนฮะตอนนี้ เรามีทุนเพิ่มมากขึ้นโปรดักชันใหญ่ขึ้นแล้วเราสามารถแบบว่าคิดและทำในสิ่งที่เราอยากทำได้เพราะว่าเรามีทุนนั่นคือโจทย์ต่อไปที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากการเราก็เลยแบบว่าอยากความคิดที่ว่าอยากให้มันแตกต่างแล้วอยากให้ความสามารถได้ของผมเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยถ่ายทอดออกมาในจอของภาพยนตร์เนี่ยให้ได้มากที่สุดยากนะยากแต่ยากเนี่ยผมว่ายากไปด้วยเพราะว่ามันสนุกด้วยยากแล้วก็สนุกด้วยครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากกว่าความท้าทายตรงนั้นมันก่อให้เกิดเป็นพลังที่จะทำนะในการที่จะเอาดาราต่างประเทศเราต้องแคสติ้งนะฮะต้องแคสติ้งแล้วก็หาผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะการต่อสู้ต่างๆมันจะได้ไม่ซ้ำจากองค์บากฮะที่จริงผมอยากได้คนทั่วโลกฮะมาอยู่ในหนังของผมด้วยซ้ำ Sinon, j'avais une question à propos de ça. C'est que pour des scènes d'action aussi dangereuses, il faut une certaine complicité entre les cascadeurs. Justement, comment il a réussi à avoir la confiance d'étrangers qui n'avaient jamais travaillé. คือนักแสดงที่เราแคสติ้งมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาต้องเป็นศิลปะการต่อสู้แล้วมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นนาธานโจนไม่ว่าจะเป็นจอห์นนี่คือทุกคน มีพื้นฐานอยู่แล้วคือไม่ต้องพูดมันไม่ได้พูดเรื่องภาษาเลยมันพูดเรื่องของศิลปะการต่อสู้เรื่องของจิตใจ Ce que je veux dire, c'est justement, c'est pas que c'est d'autres, c'est pas le fait qu'ils soient étrangers, je veux dire, c'est qu'ils soient pas dans la même équipe, qu'ils travaillent jamais ensemble d'habitude. Donc c'est comme Jackie Chan par exemple, il travaille toujours avec ces mêmes cascadeurs, parce que justement il veut toujours pouvoir aller aussi loin. เขาได้ดูหนังองค์บากเลยฮะเขาได้ดูหนังองค์บากแล้วเขาชื่นชอบมากแล้วก็พอเราติดต่อไปเนี่ยเขาดีใจมากลงมาพอได้เห็นวิธีการถ่ายทำและได้เห็นวิธีการเล่นของเราเนี่ยเขาชอบเขาถึงบอกว่าจะเทคกี่เทคเขาก็ยอมเพราะว่าอยากให้หนังของคุณออกมาดีแล้วก็ผมอยากให้หนังมันมีคุณภาพที่สุดนี่คือการให้ใจกันแบบเราโดนเตะเราก็ไม่เป็นไรเขาโดนเตะเขาก็ไม่เป็นไรนี่คือเป็นสิ่งที่แบบว่ามันไม่ได้พูดกันเรื่องของธุรกิจไม่ได้พูดกันนี้คือเขาอยากทำให้ตรงนี้มันออกมามีคุณภาพที่สุด Depuis Ong Bak, il a explosé sur l'international. Est-ce qu'il envisage de faire connaître de plus en plus le cinéma thaïlandais ou éventuellement de travailler ici avec Luc Besson ou à Hollywood ข้างหน้ายังไม่ได้คิดครับแต่ว่าอยากวางรากฐานที่เมืองไทยก่อน